านอยู่ข้างหน้านะคะ ให้คุณระมัดระวังให้ดี สัญญาณนี้แนนชอบมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับแนนอีกเช่นเคยนะคะวันนี้แนนก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ไปกดดูได้นะคะเดี๋ยวแนนจะขึ้นตัวไอข้างบนนี้ให้นะคะหรือไม่ก็เดี๋ยวรอไปกดดูข้างล่างนะคะที่ EP 59นะคะอันนี้ก็จะเป็น EP ที่60แล้วนะที่แนนทำเกี่ยวกับรถบรรทุกรถคอกนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณไฟต่อจาก EP ที่แล้วนะคะเราทำเป็นซีรีส์2 EP นะคะเพราะว่าถ้าจะต่อให้มันยาวไปเลยอะกลัวเพื่อนๆขี้เกียจฟังนะเพราะว่าคนทุกวันนี้แค่เห็นขี้หน้าแนนก็โอ้ไม่ใช่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเรามาต่อที่สัญญาณไฟที่5กันเลยนะคะสัญญาณไฟที่5ก็คือข้างหน้ามีเหตุร้ายค่ะอันนี้เป็นชื่อสัญญาณที่แนนจะบอกนะคะการส่งสัญญาณของพี่เขาก็คือในกรณีที่มีรถบรรทุกวิ่งสวนมาแล้วเราก็วิ่งสวนทางกันนะคะนั่นก็คือเขาก็จะมีสัญญาณไฟที่บอกกับเรานะคะว่าถ้าหากที่วิ่งสวนกันมาเขาดับไฟเสร็จแล้วสักพักหนึ่งเขาเปิดขึ้นนั่นแสดงว่าเขาอยากบอกอะไรกับเราบางอย่างนะคะก็คือข้างหน้ามีด่านหรือว่าเกิดอุบัติเหตุรุนแรงให้เราเตรียมชะลอไปเป็นสัญญาณที่6นะคะก็คือมันจะคล้ายๆกับสัญญาณที่5นะสัญญาณที่6ก็มีชื่อว่าเช็คเพื่อนร่วมทางนะคะเช็คเพื่อนร่วมทางนี้ก็คือพี่ที่สวนทางมากับเราอ่ะพี่รถบรรทุกนะสวนทางมากับเราพอเขาขับมาปุ๊บเจอเราพอเขาเจอเราเขาก็จะทักถามเราว่าแต่เขาไม่ได้ทักนะจริงๆอ่ะ คือเขาจะเปิดไฟสูงใส่เราเลยเปิดแล้วเขาก็ดับนั่นก็แสดงว่าเขาถามเราว่าเรายังขับรถได้ปกติไหมกำลังจะหลับหรือเปล่าก็คือมันสัญญาณไฟเนี่ยมันสามารถบอกได้2อย่างนะคะนั่นก็คืออย่างที่1อย่างข้อที่5นั่นเองที่ว่ามีด่านหรือเปล่าหรือว่ามีอุบัติเหตุนะส่วนข้อที่2ก็คือเขาจะเช็คดูว่าเราหลับหรือเราไม่ได้หลับถ้าเราไม่ได้หลับก็ตอบกลับทักทายเขาหน่อยนะคะโดยการเปิดไฟแล้วก็ดับไฟอย่างเช่นที่เขานะคะข้อ7ข้อ7ก็คือมีชื่อว่าข้างหน้ามีด่านไหมในกรณีนี้ถ้าเราเห็นรถบรรทุกที่ขับสวนเลนมากับเรานะคะเขาขับมาเสร็จแล้วเขาเปิดไฟสูงแล้วเขาก็เปิดไฟเลี้ยวทางเลนเราที่เราวิ่งสวนกับเขาอ่ะนั่นก็แสดงว่ามีด่านอยู่ข้างหน้านะคะให้คุณระมัดระวังให้ดีสัญญาณนี้แนนชอบมากๆเลยนะคะจะเป็นสัญญาณที่แบบว่าตกไฟปุ๊บแล้วก็กระพริบไฟเลนที่เราวิ่งอยู่ให้เรารู้โดยการทำสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะเปิดไฟสูงแล้วทำไฟแบบทำไฟหน้าน่ะแป๊บอย่างเงี้ยเหมือนผีเลยอะแป๊บแล้วก็จะเปิดไฟเลี้ยวข้างที่เราวิ่งสวนเลนกับเขานะคะนั่นก็คือข้างหน้ามีด่านนั่นเองถ้าเขาส่งสัญญาณอย่างนี้แล้วก็คือเราต้องเตรียมตัวคาดเข็มขัดเตรียมเอกสารอะไรให้พร้อมเลยนะทำตัวให้นิ่งๆไว้ถ้าเราไม่มีอะไรผิดนะคะถ้าเราไม่ได้ผิดอะไรอ่ะเราก็ทำตัวนิ่งๆไม่ต้องลุกลี้ลุกลนนะคะข้างหน้ามีด่านอะไรอย่างเงี้ยต่อไปก็เป็นสัญญาณที่8สัญญาณสุดท้ายของเราแล้วนะคะสัญญาณนี้จะเป็นสัญญาณไฟขอทางหน่อยนั่นก็จะเป็นการกระพริบไฟสูง1ครั้งสัญญาณนี้นะคะก็จะเป็นสัญญาณที่รถบรรทุกเขาวิ่งคู่กันมาวิ่งแบบว่าเป็นแถวมาเลยอ่ะพอเขาวิ่งเป็นแถวมาปื้มมาแบบมายาวๆเลยนะคะแล้วจะมี1คันที่ฉลับเลี้ยวออกมาคล้ายๆจะฉลับออกมาแล้วเขาก็เปิดไฟสูงนั่นแสดงว่าเขาขอทางเรานะให้เราเตรียมชะลอรถนะคะถ้าคุณพร้อมก็ชะลอรถขับช้าๆเขาก็จะออกเลนขวาเพื่อที่จะแซงคันด้านซ้ายของเขาแล้วเขาก็จะขับไปก่อนเพราะว่ารถบรรทุกอ่ะถ้าชะลอแล้วคือความเร็วอ่ะเขาก็ต้องเร่งความเร็วใหม่คือถ้าเขาเร็วแล้วเขาก็ต้องเร็วไปเลยคือแนนก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับรถบรรทุกมากนะคะแต่สำหรับคลิปนี้แนนก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์คงจะมีคนดูแนนอยู่เนาะอย่าเพิ่งกดเลิกติดตามแนนนะคะ ขอร้อง No. ตอนนี้ก็ใครที่ติดตามแนนอยู่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นก
ขับรถถ้าเราขับรถอย่างระมัดระวังไม่ประมาทด้วยการมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะอุบัติเหตุบนท้องถนนก็จะไม่เกิดนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญคือถ้ารถเราทำถูกต้องแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวว่าข้างหน้ามีด่านหรือไม่มีนะคะเราก็ขับของเราได้ตามปกตินะหาเงินหาทองส่งกลับบ้านนะคะก่อนจะจบวันนี้นะคะแนนก็อยากจะบอกข้อคิดดีๆกับทุกคนนะคะว่าการขับรถก็ต้องขับรถอย่างมีสติไม่ประมาทนะคะสำคัญที่สุดเลยเราต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะอย่าเมาแล้วขับอย่าขับแล้วโทรวันนี้แนนก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วค่ะ